เพราะว่าอันนี้พรีเมียมเพราะว่าคนละเราหนึ่งคนแรกกับเขาเนี่ยทำไมกินน้ำเปล่าอร่อยนะแต่ว่าเขาเอารถมาด้วยเอารถมาด้วยเอารถมาด้วยแซลมอนซูชิกับแซลมอนอะไรไหมข้าวปั้นกับซูชิแต่เมื่อกี้มันเป็นแซลมอนเบิร์นกับแซลมอนสไปซี่แล้วก็มีทูน่าแล้วก็มีหมึกหิมะเอาไหมไม่ต้องหิมะก่อนอะไรนะนี่ดีอะไรอร่อยสองอย่างเขาไม่เข้าค่ะวันนี้ครับใช่แฮปปี้เบิร์ธเดย์อาบง
ชาบู